ถูกสวัสดีครับผมแป๊ซินโดนครับเย้ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นท่อนโซโล่นะครับเพลงแค่บอกว่ารักเธอของวงหมีภูนะครับเพลงนี้อยู่ในคีย์ C นะครับผมเดี๋ยวมาดูท่อนโซโล่กันเลยฮะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะตอนแรกโน้ตโซโล่ค่อนข้างโน้ตเยอะนิดนึงนะครับเดี๋ยวค่อยๆไปนะฮะโอเคตอนแรกเล่นเป็นเล่นที่สาย4นะครับแฮมเมอร์ออน5เบค7แล้วก็สาย3 5เบค7แล้วก็9นะครับนะครับแล้วก็สาย2ช่องที่8นะฮะแล้วก็สาย3ช่องที่9แล้วก็กลับมาสาย2ช่องที่8เอาใหม่นะครับแล้วก็ต่อมาสาย3ช่องที่9สาย2ช่องที่80แล้วก็ดัน1เสียงแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาครับแล้วก็มาจบที่สาย2ช่องที่8นะครับเอาใหม่นะครับต่อมาดันสาย3นะครับที่ช่อง7นะครับ1เสียงนะครับดันแล้วดึงลงมาดึงลงมาแล้วก็ช่อง5โอเคนะฮะก็สาย4ช่องที่7สาย3ช่องที่5นะครับแล้วก็ต่อมาเล่นสาย4และสาย3นะฮะก็จะเป็นสาย4ช่องที่7สาย3ช่องที่5นะฮะ5 7 9นะแล้วก็ถอยมานะครับก็เป็น57นะครับจบใน57จบชุดแรกนะฮะคราวนี้ลองดูช้าๆใหม่ต่อมาชุดที่2ครับคล้ายๆเดิมนะฮะมาตรงนี้นะฮะตรงนี้ครึ่งแรกตรงนี้เหมือนชุดแรกเลยนะฮะช่วงแรกๆตอนนี้ดันสายที่สาย2ช่องที่10 1เสียงครับแล้วก็สาย1กดที่ช่อง9สาย1กดที่ช่อง10นะฮะแล้วก็เล่นสลับกันแล้วก็ดึงสาย2ลงมาแล้วก็จบที่ช่องที่8ฮะจะเป็นอย่างงี้นะฮะต่อมาสาย2ที่ช่อง10นะฮะสาย1ที่ช่อง8นะเล่นสลับกันแล้วก็แล้วก็มาสาย2ที่ช่อง10สาย1ที่ช่อง8 10 12แล้วก็เล่นย้อนกลับนะฮะแล้วก็18แล้วก็15แล้วก็8ฮะแล้วก็มา15อีกแล้วก็12แค่นี้ก่อนเดี๋ยวงงนะฮะจะเป็นไล่ตั้งแต่ชุด2มาเลยนะฮะThank you.
ต่อมาครับแฮมเมอร์ออนนะฮะสาย1ช่อง7ไป8แล้วกลับมา7ฮะแล้วก็สาย2ช่องที่10 80ครับแล้วก็มาสาย4ที่ช่อง10นะครับจะเป็นตรงนี้นะฮะแล้วก็มาลูกกับลูกสุดท้ายละตรงนี้จะเป็นผมชอบเล่นตรงนี้นะก็จะเป็นสาย5ช่องที่10 12สาย4ช่องที่10 12 14แล้วย้อนกลับนะฮะย้อนกลับจบที่สาย4ช่อง12และโน้ตชุดสุดท้ายก็เป็นสาย3ที่ช่อง12ให้มาออม14แล้วก็สาย2นะครับช่อง13ไป15แล้วก็17จบนะฮะจะเป็นโอเคคราวนี้เล่นโซโล่ทั้งชุดให้ดูนะฮะช้าๆนะฮะก็ประมาณนี้นะครับเมื่อกี้มีเล่นพลาดนิดหนึ่งนะฮะก็ไม่ได้นะฮะก็ลองดูกันนะฮะถ้าอยากดูแบบเป๊ะๆก็ไปดูอันต้นคลิปแล้วกันนะฮะโอเคแค่นี้นะครับพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ